ำไส้เป็นสมองส่วนที่สองเพราะลำไส้และสมองมีความสัมพันธ์กันโดยมีความเกี่ยวข้องกับความวิตกกังวลและโรคทางจิตใจได้หากคุณเคยมีประสบการณ์มวนท้องเวลาตื่นเต้นหรือก่อนพรีเซนต์งานรู้สึกคลื่นไส้หากมีความเครียดปวดท้องจากความเครียดลงกระเพาะหรืออาการผีเสื้อในท้องรู้สึกมวนท้องคลื่นไส้เมื่อเราเขินเราใช้สำนวนเหล่านี้ด้วยเหตุผลโดยระบบทางเดินอาหารไวต่ออารมณ์ความรู้สึกนึกคิดความโกรธความวิตกกังวลความโศกเศร้าความอิ่มเอมใจความรู้สึกทั้งหมดเหล่านี้ส่งผลโดยตรงต่อระบบทางเดินอาหารสมองมีผลต่อกระเพาะอาหารและลำไส้หากเราคิดเรื่องการกินกระเพาะก็สามารถระบายน้ำย่อยออกมาได้หากเราคิดถึงคนรักท้องไส้ก็ปั่นป่วนมวนท้องขึ้นมาซะอย่างนั้นสมองที่มีปัญหาสามารถส่งสัญญาณไปทางลำไส้ได้ในขณะเดียวกันหากลำไส้มีปัญหาก็สามารถส่งสัญญาณไปทางสมองได้ดังนั้นอาการท้องผูกหรือลำไส้ปั่นป่วนอาจเป็นสาเหตุหรือเป็นผลจากความวิตกกังวลความเครียดภาวะซึมเศร้านั่นเป็นเพราะว่าสมองและระบบทางเดินอาหารมีความเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่บุคคลหนึ่งประสบกับอาการไม่สบายทางเดินอาหารโดยไม่มีสาเหตุทางกายภาพที่ชัดเจนอาจจำเป็นต้องพยายามรักษาควบคู่ไปกับสมองในเรื่องของความเครียดและอารมณ์สุขภาพลำไส้และความวิตกกังวลความเครียดหรือภาวะซึมเศร้าหรือปัจจัยทางจิตวิทยาอื่นๆอาจส่งผลต่อการเคลื่อนไหวและการหดตัวของระบบทางเดินอาหารได้การศึกษาหลายชิ้นพบว่าการบำบัดทางจิตวิทยาทำให้อาการทางเดินอาหารดีขึ้นเมื่อเทียบกับการรักษาทางการแพทย์แบบเดิมๆลำไส้มีระบบประสาทของตัวเองทำงานได้โดยไม่ต้องรับคำสั่งจากระบบประสาทส่วนกลางสามารถทำงานได้ด้วยตัวมันเองตัดสินใจเองโดยอัตโนมัติและไม่ต้องรอให้สมองสั่งการลำไส้ผลิตสารเซโรโทนินที่ส่งผลต่อจิตใจนักวิทยาศาสตร์พบว่าสารเซโรโทนินซึ่งเป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งถูกผลิตขึ้นจากบริเวณลำไส้และทางเดินอาหารมากถึง 80-90% โดยสารเซโรโทนินนี้เป็นฮอร์โมนและสารสื่อประสาททางเคมีที่ส่งผลต่อการทำงานหลายอย่างของร่างกายรวมถึงการเคลื่อนไหวของลำไส้นอกจากนี้ยังมีหน้าที่ในการควบคุมอารมณ์เมื่อร่างกายมีปริมาณสารเซโรโทนินที่เหมาะสมคนเราก็จะมีความสุขทั้งทางร่างกายและจิตใจแต่หากร่างกายไม่ผลิตสารตัวนี้หรือมีความผิดปกติก็จะส่งผลผิดปกติทางจิตใจได้ไมโครไบโอมในลำไส้สร้างสารโดปามีนซึ่งส่งผลต่ออารมณ์เช่นเดียวกันระบบทางเดินอาหารประกอบด้วยเซลล์ประสาทประมาณ100ล้านเซลล์ที่วิ่งจากหลอดอาหารไปยังทวารหนักมียีนที่แตกต่างกันประมาณ5ล้านยีนและมีจุลินทรีย์นับล้านชีวิตอย่างน้อย 2,000 สายพันธุ์อาศัยอยู่ในระบบทางเดินอาหารพวกแบคทีเรียอาร์เคียเชื้อราโปรโตซัวและไวรัสโดยจักรวาลในลำไส้นี้ประกอบกันเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ในลำไส้หรือทางการแพทย์เรียกว่าไมโครไบโอมในลำไส้ซึ่งมีบทบาทในการสังเคราะห์สารสื่อประสาทอย่างโดปามีนสารโดปามีนเป็นสารควบคุมอารมณ์และความรู้สึกเช่นความรู้สึกพึงพอใจความรู้สึกปิติยินดีซึ่งสารเหล่านี้ถูกผลิตในลำไส้และส่งไปยังสมองผ่านระบบประสาทส่วนกลางและส่วนปลายเพื่อใช้ในการควบคุมอารมณ์และความรู้สึกให้เป็นปกติหากร่างกายเรามีสุขภาพลำไส้ที่ดีมีจุลินทรีย์ในลำไส้ที่สมดุลแข็งแรงก็จะปล่อยสารสื่อประสาทชนิดนี้ออกมาได้อย่างสม่ำเสมอแต่ถ้าสุขภาพลำไส้ไม่ดีหรือเกิดภาวะที่เรียกว่าดิบิโอซิสหรือภาวะความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ซึ่งมีสาเหตุเกิดจากการใช้ยาฆ่าเชื้อการกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพความเครียดการติดเชื้อในลำไส้เป็นต้นก็จะทำให้ลำไส้หยุดผลิตสารโดปามีนโดยในระหว่างการเกิดภาวะดิบิโอซิสนั้นจะมีกลไกหลายอย่างที่สามารถนำไปสู่ความผิดปกติทางจิตเวชได้โดยเฉพาะภาวะซึมเศร้าฉะนั้นเราควรดูแลลำไส้สมองที่2ของเราวิธีการดูแลลำไส้ตัวอย่างเช่น 1. กินผักผลไม้หลากสีให้ได้มากที่สุดในแต่ละสัปดาห์จุลินทรีย์ในลำไส้ของเรามีหน้าที่ย่อยสลายกากใยจากพืชผักจนกลายเป็นกากอาหารส่งไปยังลำไส้ตรงอีกทั้งในกระบวนการย่อยนั้นลำไส้ยังผลิตกรดไขมันระยะสั้นซึ่งดีต่อสุขภาพของลำไส้อีกด้วยโดยกรดไขมันเหล่านี้
มาจากพืชผักต่างชนิดกัน อาหารที่มีคุณค่าสูงและมีกากใยสูง รวมถึงควรหลีกเลี่ยงรับประทานอาหารประเภทน้ำตาลเชิงเดี่ยว แป้งขัดสี และอาหารแปรรูปที่มีไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์สูง 2. กินอาหารหมักดองที่มีโปรไบโอติกส์ อาหารหมักดองที่เต็มไปด้วยแบคทีเรียและยีสต์นั้น เป็นโปรไบโอติกส์ตามธรรมชาติที่ช่วยเพิ่มความหลากหลายของจุลินทรีย์ในลำไส้ วิธีการกินให้ได้ประโยชน์ ให้ค่อยๆเพิ่มโปรไบโอติกส์ในมื้ออาหารทีละน้อย ยกตัวอย่างอาหารที่มีโปรไบโอติกส์ โยเกิร์ต คอมบูชา มิโซะ กะหล่ำปลีดอง กิมจิ 3. ออกกำลังกายและปรับวิถีการนอนและการตื่นให้เป็นระบบ ในแต่ละคืนเราควรนอน 7-9 ชั่วโมง และออกกำลังกาย 150 นาทีต่อสัปดาห์ การออกกำลังกายใช้การออกกำลังกายที่ทำให้ช่องท้องแข็งแรง หรือคาร์ดิโอ เสริมหัวใจ ยกตัวอย่างเช่น การวิ่ง เดินเร็ว ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ เต้น หรือการกระโดดเชือก การออกกำลังกายร่างกายของคุณจะหลั่งสารเอนโดรฟินออกมาทำให้ออกซิเจนไหลเวียนในระบบต่างๆ รวมถึงในลำไส้ได้ดีขึ้น และยังช่วยกระตุ้นให้ร่างกายผลิตกรดไขมันสายสั้นที่ส่งเสริมลำไส้ได้อีกทางหนึ่งด้วย ส่วนการนอนหลับต่อคืน 7-9 ชั่วโมงนั้น เชื่อมโยงกับความหลากหลายของไมโครไบโอมในลำไส้ การทำสมาธิ เนื่องจากลำไส้มีความเชื่อมโยงกับอารมณ์ หากคุณกำลังมีปัญหาลำไส้ คุณอาจลองสำรวจความเครียดของตนเอง การใช้เวลาเพียง 15-20 นาทีต่อวันในการทำสมาธิ และหากทำต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 3-4 สัปดาห์จนกลายเป็นนิสัย เราจะสังเกตเห็นได้ว่า เราจะมีอาการทางลำไส้ดีขึ้น อย่างที่กล่าวไปตอนต้นว่าปริมาณ 80-90% ของสารเซโรโทนินนั้นถูกผลิตมาจากลำไส้ การฝึกสมาธิในระยะสั้นจะช่วยเพิ่มระดับของสารสื่อประสาทเซโรโทนินเหล่านี้ ซึ่งมีผลยับยั้งการสร้างอารมณ์ด้านลบของสมองได้ และยังช่วยปรับระบบไหลเวียนโลหิต และการเผาผลาญอาหาร นอกจากนี้นะคะ การฝึกสมาธิในระยะเวลาที่นานขึ้น ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงความหนาแน่นหรือปริมาณของเซลล์สมอง ซึ่งทำให้มีผลดีต่อการเรียนรู้ การปรับตัว และทักษะทางความคิดได้ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นเป็นตัวอย่างของวิธีการดูแลลำไส้ซึ่งจะส่งผลดีต่อสมองของเราเพราะทั้งสองส่วนนี้ทำงานประสานและเชื่อมโยงกันดังนั้นการดูแลลำไส้ก็เหมือนการดูแลสมองซึ่งช่วยให้เราสามารถปรับปรุงคุณภาพจิตใจและความรู้สึกของเราได้